วัสดีครับวันนี้ผมจะยกตัวอย่างการหาค่าเจาะจงและก็เวกเตอร์เจาะจงนะครับของแมทริกซ์ใดๆนะครับเพื่อให้นิสิตนะฮะสามารถที่จะหาค่าเจาะจงนะครับแล้วก็เวกเตอร์เจาะจงได้สำหรับการหาค่าเจาะจงนั้นนะครับสมการค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับมักจะไม่ค่อยเป็นปัญหามากนักนะครับแต่สำหรับการหาค่าเวกเตอร์เจาะจงนะครับนิสิตอาจจะสับสนนะฮะตรงนี้เราก็จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับวิธีการหานิสิตจะได้ทำความเข้าใจนะครับเพิ่มเติมได้มากขึ้นนะครับแมทริกซ์ที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมานะครับเป็นแมทริกซ์ A นะครับแล้วก็มันเป็นแมทริกซ์สมมาตรนะครับโดยทั่วไปนะครับจากทฤษฎีก็คือถ้ามันเป็นแมทริกซ์สมมาตรเนี่ยถ้าค่าเจาะจงนะครับเวกเตอร์เจาะจงที่สมในกับค่าเจาะจงที่ต่างกันนะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นมันจะตั้งฉากกันนะครับตรงนี้แต่สำหรับค่าเจาะจงที่มันมีรากซ้ำกันเวกเตอร์เจาะจงของมันนะครับถ้าหาได้นะฮะมันก็อาจจะตั้งฉากหรือไม่ตั้งฉากก็ได้นะครับโอเคนะครับงั้นเราเริ่มจากสมการค่าเจาะจงนะครับเราก็ a ลบ lambda x ใช่ไหมฮะ a ลบ lambda x นะครับ a x เท่ากับ lambda x นะฮะเราก็จะคือสมการค่าเจาะจงนะครับเราก็จะได้สมการ a ลบ lambda x determinant ของมันเท่ากับ0เราก็จะได้ผลเฉลยของ x ที่ไม่เป็น0นะครับงั้นสมการก็จะเป็นสมการกำลัง3รากที่ได้นะครับตรงนี้ก็การหา determinant คงไม่ใช่ประเด็นมากมายนะครับ lambda ก็จะเป็น-3นะครับแล้วก็รากซ้ำอีก2ตัวนะครับงั้นกรณีที่รากแรกนะครับก็คือค่าเจาะจงตัวที่1นะครับlambda 1เท่ากับ-3นะครับเราจะหาเวกเตอร์เจาะจงที่สมในกับค่าเจาะจงlambda 1นะฮะlambda 1ตัวนี้นะครับเราก็ได้จากสมการ ax1 ลบเท่ากับ lambda 1x1 นะครับแล้วเราก็จะได้สมการนี้นะครับเพื่อที่จะหาค่า x1 นั้น x1 เนี่ยเป็นเวกเตอร์นะครับดังนั้นก็จะมีองค์ประกอบ3องค์ประกอบนะครับเป็นคอลัมน์แมทริกซ์ a b c นะครับนั้นa ลบ lambda 1นะครับก็คือ1ลบกับ-3ก็เป็นบวกนะอันนี้ก็1ลบ3นะครับก็จะเป็นบวกนะฮะลบจะเป็น3นะครับเราก็จะได้สมการ3ชุดสำหรับ a b c นะครับก็คือตรงนี้เป็น4นะ 4a ลบ 2b บวกกับ 2c นะการ3ชุดสมการที่1 2นะครับ3นะครับสมการตัวนี้เราก็จะสามารถที่จะหาเวกเตอร์เจาะจงออกมาได้นะครับนั้นจากสมการที่เรามาดูนะครับจากสมการที่1ก็ได้นะครับที่1นะครับสมการที่1เราก็จะได้ว่านะครับจากสมการที่1เราจะได้ว่า2c นะครับมีค่าเท่ากับลบ4a นะครับลบ 4a บวกกับ 2b นะฮะอันที่1อันนี้นะครับงั้นเมื่อเราได้ 2c แล้วนะครับเราก็นำ 2c เนี่ยไปแทนสมการที่2นะครับสมการที่2นะแทนลงไปนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นลบ 2a บวกกับ 4b นะครับบวกกับ 2c ก็คือค่านี้บวกกับนั้นบวกกับลบ 4a นะครับบวก 2b นะครับมีค่าเท่ากับ0นั้นเราก็จะเห็นว่าเราทำให้ c หายไปนะครับแล้วก็เหลือ a กับ b ความสัมพันธ์ของมันนะเราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับก็คือลบ 6a นะครับตรงนี้ก็เป็นบวกกับ 6b เท่ากับ0นะครับเราก็จะเห็นว่า a มีค่าเท่ากับเราก็จะได้ a มีค่าเท่ากับb นะฮะ a ก็มีค่าเท่ากับ b นะครับงั้นเมื่อ a มีค่าเท่ากับ b นะครับเราก็นำค่านี้นะครับไปแทนเพื่อหาค่า c เราใช้สมการนี้ก็ได้นะฮะเราก็จะได้ว่า 2c มีค่าเท่ากับเมื่อ a เท่ากับ b ใช่ไหมฮะเราต้องการเขียน a กับ c เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ b อย่างเดียวนะครับลบ 4ลบ 4แล้วก็ b นะครับแล้วก็บวก 2b งั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ 2b 2c งั้น c ก็มีค่าเท่ากับลบของ b นะครับงั้นเราก็เห็นว่า x1 ของเราเนี่ย
นะครับเราให้ b เป็นตัวแปรอิสระตัวเดียวนะครับเพราะว่า a นั้นเป็นฟังก์ชันของ b แล้วก็ c ก็เป็นฟังก์ชันของ b นะครับงั้นเราก็จะได้a มีค่าเป็น b นะฮะแล้วก็b ก็ยังคงเป็น b ตัวเดิมนะฮะเพราะ b เท่ากับ b นะแล้วก็ c มีค่าเท่ากับลบ b นั้นเวกเตอร์ x 1ก็คือเวกเตอร์ที่นะครับมี b เป็นสเกลาร์นะครับมีเป็นสเกลาร์แล้วก็จะมีเวกเตอร์1 1ลบ1นะครับเป็นทิศทางของเวกเตอร์ x 1นะครับเราก็จะมักจะนำตัวนี้ก็เราก็ถือได้ว่าตัวนี้ก็คือค่าเจาะจงนะครับนะค่าเจาะจงนะอันนี้ค่าเจาะจงที่สมดัยกับลำด้านหนึ่งเท่ากับ-3นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือค่าเจาะจงกรณีที่-3ต่อไปกรณีที่เป็นรากซ้ำนะครับ3กับ3นะกรณีที่เป็นรากซ้ำนะครับกรณีที่เป็นรากซ้ำนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ3เราก็จะลบ-3ลงมานะครับกรณีนี้ก็จะเป็นรากที่2นะครับ x 2นะครับ2เท่ากับ3นะครับลบ2อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ2เป็น b นะครับอันนี้เรายังคงใช้เป็น a b c เหมือนเดิมนะครับเราก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือลบ2 a ลบ2 b นะครับแล้วก็บวกกับ2 c เท่ากับ0นะครับด้านล่างก็จะเป็นลบ2 a ตรงนี้ก็จะเป็นลบ2 b นะครับบวกกับ2 c เท่ากับ0นะฮะแล้วก็เป็น2 a บวก2 b นะครับลบกับ2 c เท่ากับ0 1 2 3จะเห็นว่าสมการนี้นะครับทั้ง3อันเนี่ยเป็นสมการชุดเดียวกันนะครับนั่นเป็นสมการชุดเดียวกันของระนาบนะอันนี้ดังนั้นเราก็จะมองได้ว่าเป็นสมการของระนาบอันเดียวนะครับซึ่งก็คือระนาบลบ 2a ลบ 2b บวกกับ2 4นะครับเป็นระนาบนั้นเป็นระนาบเนี่ยระนาบอันหนึ่งนะครับระนาบอันหนึ่งเนี่ยจุดบนนี้นะครับจะต้อง define จากเวกเตอร์2อันเวกเตอร์อาจจะเป็นเวกเตอร์ x 2 x 3นะเวกเตอร์2 x 3นั้นเวกเตอร์ใดๆที่อยู่ในระนาบนี้นะระนาบนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเขียนอยู่ในรูปของผลบวกเชิงเส้นของเวกเตอร์ x 2 x 3ได้นะครับเวกเตอร์นี้อาจจะเป็นc 1 x 2บวกกับ c 2 x 3นะครับค่าคงที่ใดๆนะฮะและนี่ก็คือความหมายของระนาบนะฮะมันจะเกิดจากเวกเตอร์2ตัวนะครับเวกเตอร์2ตัวนั้นเหมือนกับปริภูมิ3มิติก็จะมีเวกเตอร์3ตัวนะครับนี่เป็นระนาบก็จะเกิดจากเวกเตอร์2ตัวนะฮะทำตัวเป็นระนาบขึ้นมานะฮะเวกเตอร์2ตัวเวกเตอร์อื่นๆก็เกิดจากการผลรวมเชิงเส้นของมันนะภาพแบบนี้นะครับดังนั้นแสดงว่าเมื่อมันเป็นระนาบนะครับเราก็สามารถที่จะใช้สมการชุดเดียวนะครับแสดงว่ามีตัวแปรอิสระ2ค่านะครับคุณเห็นว่าถ้ามันเป็นเส้นตรงเป็นเวกเตอร์นี้เป็นเวกเตอร์เส้นตรงนะครับเป็นเส้นตรงที่นะx 1เนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับเวกเตอร์ x 1นะครับเวกเตอร์หน่วยก็จะขนานไปกับเวกเตอร์ตัวนี้นะครับเวกเตอร์1 1ลบ1นะขนานกันนะครับเวกเตอร์ทุกอันก็จะสามารถที่จะแล้วแต่ว่าเราจะแปลค่า b เท่าไหร่นะครับแล้วเราจะแปลค่า b มันก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆตามค่า b นะครับเส้นตรงนี่เป็นเส้นตรงแต่ตรงสมการตัวที่2เนี่ยมันเป็นระนาบนะครับดังนั้นระนาบเราก็จะได้ความสัมพันธ์ a นะครับจากสมการแรกเราก็จะได้สมการความสัมพันธ์ก็คือพอเป็น a ปุ๊บนะครับลบ 2a เนี่ยนะครับเราก็จะได้ 2b ลบ 2c นะครับเราก็จะได้ a มีค่าเท่ากับลบ b บวกกับ c นะฮะนั้นอันนี้เราก็จะได้ a เท่ากับลบ b นะครับบวกกับc นะครับซึ่งเราก็จะพบว่าดังนั้น x 2ของเราเนี่ยนะครับ x 2ของเรานะครับก็จะเขียนในรูปของ a นะครับแล้วก็ b ทุกทีนะครับ a เนี่ยเป็นฟังก์ชันของ b กับ c ลบ b บวก c นะครับส่วน b ก็ยังคงเป็น b แล้วก็ c นะฮะเพราะว่า b กับ c เนี่ยเป็นตัวแปรอิสระ
ดังนั้นคุณเห็นว่ามีตัวเดียวที่ขึ้นกับตัวแปรอื่นนะครับเราจะให้ b เป็นฟังก์ชันของ c กับ a ก็ได้นะครับอันนี้ครับดังนั้นเราก็จะเขียนเวกเตอร์ตัวนี้นะฮะเวกเตอร์ตัวนี้ก็คือเริ่มต้นจาก b นะฮะ b ก็คือด้านบนก็เป็นลบ1นะครับ1แล้วก็เป็น0นะครับแล้วก็บวกกับ c ที่เป็น1แล้วก็0แล้วก็1นะฮะดังนั้นนะครับตรงนี้ก็คือ b นะครับสมการนี้ก็คือ b 4เราเห็นว่า x 2ก็คือเวกเตอร์ที่อยู่ในระนาบนี้นั่นเองนะเวกเตอร์ที่อยู่ในระนาบนะระนาบนี้นะระนาบนี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ x 2นะครับเวกเตอร์ระนาบที่เกิดจากการรวมแบบเชิงเส้นของ2เวกเตอร์นะมีเวกเตอร์ใดๆนะครับเวกเตอร์ใดๆนะครับเวกเตอร์ x 2นะครับเวกเตอร์นี้นะเวกเตอร์นี้อันหนึ่งนะครับแล้วเวกเตอร์นี้อันหนึ่งนะครับก็จะรวมนะครับรวมเชิงเส้นนั้นเราก็สามารถมองว่าตรงนี้ก็คือเวกเตอร์เจาะจงนะครับอันนี้ก็เป็น x 2ได้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเราก็จะเรียกเป็น x 2แดดนะครับตรงนี้ก็เป็น x 3แดดก็ได้นะครับเพราะมันใช้ค่าเจาะจงร่วมกันนะครับอันนี้ก็คือค่าเจาะจงของมันเวกเตอร์เจาะจงนะนั้นตรงนี้นะครับเราก็จะได้ค่าเจาะจงนะฮะได้เวกเตอร์เจาะจงเป็น 1นะครับก็คือ1 1 ลบ1นะครับแล้วก็ x 2มีค่าเป็นลบ1 1 0นะครับแล้วก็มีตัวที่3ก็คือ1 0 1นะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับได้จากแลมด้าตัวเดียวกันนะครับแลมด้า2นะครับแลมด้า2เท่ากับแลมด้า3เท่ากับ3อันนี้ได้จากแลมด้าเท่ากับลบ3นะครับเราจะเห็นว่าเราสามารถที่จะหาค่าเจาะจงได้เราสามารถที่จะหาเวกเตอร์เจาะจงได้3ตัวนะครับดังนั้น a เนี่ยไม่ถึง a สามารถที่จะทำให้เป็นเทียงมุมได้นะครับทำให้เป็นเทียงมุมได้ต่อไปเรามาดูนะครับตรงนี้ก็คือแลมด้า1เนี่ยนะครับให้ค่าเจาะจงให้เวกเตอร์เจาะจง1นะครับเราจะเห็นว่าเวกเตอร์เจาะจง x 1กับ x 2เนี่ย x 1 ดอท x 2นะครับก็คือx 1ก็คือ1 1 ลบ1นะครับดอทก็คือตัวนี้ transpose นะครับการดอทนะครับแล้วก็ลบ1 1 0นะครับเราก็เห็นว่ามีค่าเท่ากับคูณกันใช่ไหมลบ1นี่ก็จะเป็นบวก1นะครับแล้วก็บวก0ก็มีค่าเท่ากับ0แสดงว่า x 1กับ x 2เนี่ยตั้งฉากกันนะฮะ x 1กับ x 2ตั้งฉากกันแล้ว x 1กับดอท x 3นะฮะ x 1ดอท x 3เราก็เห็นว่า1 ลบ1นะครับ x 3ก็คือ1 0 1นะครับงั้นต่อกันก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับบวกกับ0นะครับลบกับ1นะครับก็มีค่าเท่ากับ0แสดงว่า x 1นะครับกับ x 2เนี่ยตั้งฉากกันแล้วก็ x 1กับ x 3ตั้งฉากกันแต่เราจะเห็นว่า x 2กับ x 3เนี่ยนะมีค่าเท่ากับลบ1 1 0นะครับแล้วก็1 0 1นะฮะเราก็จะเห็นว่านี่เป็นลบ1นะครับแล้วก็บวกกับ0แล้วก็บวกกับ0นะอันนี้ไม่เท่ากับ0แสดงว่า x 2นะครับไม่ได้ตั้งฉากกับ x 3นะไม่ได้ตั้งฉากกับ x 3ดังนั้นนะครับแมทริกซ์สมมาตรเนี่ยนะครับแมทริกซ์ที่เป็นแมทริกซ์สมมาตรหรือแมทริกซ์ที่เป็นแมทริกซ์แฮมเชียนนะครับถ้าแลมด้าค่าเจาะจงนั้นนะครับไม่ใช่ค่าเจาะจงเดียวกันนะครับเวกเตอร์ต้องเป็นเวกเตอร์ที่สมในกับค่าเจาะจงต่างกันนะครับมันถึงจะตั้งฉากกันแต่ถ้าเวกเตอร์เจาะจง x 2 x 3เนี่ยเป็นสมในกับค่าเจาะจงตัวเดียวกันมันอาจจะตั้งฉากหรือไม่ตั้งฉากก็ได้นะครับแต่ถ้ามันไม่ใช่ค่าเจาะจงชุดเดียวกันมันจะต้องตั้งฉากแน่นอนนะครับอันนั้นคือทฤษฎีสำหรับแมทริกซ์สมมาตรกับแมทริกซ์เฮอร์มิเทียนนะครับแมทริกซ์เฮอร์มิเทียนนั้นก็จะถูกเรียกในกรณีที่แมทริกซ์ A ใดๆนั้นเป็นแมทริกซ์ที่เป็นค่าเชิงซ้อนนะครับเป็นค่าเชิงซ้อนนะครับอันนี้โอเคนะครับงั้นแมทริกซ์ S ของเรานะครับแมทริกซ์ S นั้นเราก็จะหาแมทริกซ์ S ได้นะครับที่จะทำให้เป็นแมทริกซ์ A เป็นแมทริกซ์เชิงมุมก็คือเราก็ลองขั้นตรงนี้ก็เป็น x 1
1 ลบ 1นะแล้วก็ลบ 1 1 0นะครับแล้วก็เป็น 1 0นะฮะเป็น 1 0 1นะครับแล้วเราก็หาแมทริกซ์ของ inverse matrix นะครับได้จาก cofactor นะครับแล้วก็ transpose มันหา cofactor ของ S transpose มันเราก็จะได้ S ลบ 1นะครับคูณกับแมทริกซ์ A นะครับก็จะเป็นค่านะครับตัวนี้ก็คือ x 1นะตัวนี้ก็คือ x 2 x 3นะครับค่าเจาะจงก็คือ3ค่าเจาะจงคือ1เราก็จะได้ค่าเจาะจงของ x 1นะครับเป็นตัวแรกนะครับก็คือลบ3 0 0 0ครับก็จะเป็นแมทริกซ์เทอร์โมนะนั้นขึ้นอยู่กับการเรียงลำดับนะครับถ้าเราเรียน x 1 x 2มาก่อน x 3นะครับตัวนี้ก็จะเป็นบวก3นะครับตัวนี้ก็เป็นลบ3ขึ้นอยู่กับว่าการเรียนนะฮะการเรียนอันนี้เราเรียงลำดับ x 1 x 2 x 3นะครับเราก็จะได้ค่าเจาะจงของ x 1นะครับแล้วก็ x 2ซ้ำกันนะครับอันนี้คือการทำให้แมทริกซ์ A เป็นแมทริกซ์แทนมุมโดยเวกเตอร์เจาะจง s ลบ1กับ s นะฮะคลิปนี้ก็จะช่วยให้นิสิตนั้นนะครับสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการหาเวกเตอร์เจาะจงนะฮะวิธีเวกเตอร์เจาะจงนะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ปัญหาทางฟิสิกส์นะครับในปัญหาที่เกี่ยวกับค่าเจาะจงได้นะครับขอบคุณครับ